First questions. Prima domanda. Ok. Qual è stato il momento che vi ha fatto capire che volevate vivere di recitazione e non solo provarla? อืมอ่าช่วงเวลาไหนคะที่ที่คุณทั้งสองคนนะเข้าใจว่ารู้สึกว่าชอบในการแสดงไม่ใช่แค่การแบบว่าทำงานเฉยๆคือเราชอบเหมือนเป็นชีวิตจิตใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อ๋อ ครับ ผมก่อนแล้วกัน ครับ ผมว่า ใครพูดก่อนครับพ นี่ ล ครับ ม่อนครับ Mon. มน Mon. โอเคมนโอเคค่ะมนก่อนค่ะโอเคค่ะ ผมรู้สึกว่าเอ่อช่วงแรกๆอ่ะเรารู้สึกว่าเรายังสวมบทบาทได้ไม่เต็มที่กับการแสดงในแต่ละบทบาทในตัวละครนั้นๆแต่พอเราได้ซึมซับไปกับตัวละครนั้นมากขึ้นเรื่อยๆได้รู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าการที่เราจะสวมบทบาทเป็นใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ทำแบบเล่นๆเพราะว่าเรา พักแล้วคะพักแล้ว ครับ ค่ะ ผมก็สำหรับผมนะครับ จริงๆ เริ่มรู้สึกรักในการแสดงจริงๆผมเริ่มแคสมาตั้งแต่ผมเด็กๆเลยครับแล้วก็เหมือนผิดพลาดมาเรื่อยๆครับจนมีวันหนึ่งนะครับที่เรารู้สึกว่าทำไมเราถึงต้องทำสิ่งนี้ต่อ มันกลายเป็นว่าเหมือนผมทำสิ่งนี้แล้วผมไม่เหนื่อยครับแล้วก็พอได้เข้าไปเล่นมันจริงๆอะครับมันกลายเป็นว่ามันไม่ได้ความชอบแล้วมันกลายเป็นความรักครับมันก็เลยเหมือนกับเรารักเราจะเป็นนักแสดงหรือว่าชอบที่จะอยู่ตรงนี้ครับผมครับ Quale parte del processo creativo amate di più? La preparazione, le riprese oppure il momento in cui il pubblico reagisce al vostro lavoro? โอเคอ่ามีส่วนไหนบ้างของกระบวนการการสร้างสรรค์เวลาเราแสดงเป็นนักแสดงอย่างเงี้ยอ่าพรกับพักชื่นชอบส่วนไหนมากที่สุดการเตรียมตัวหรือว่าการถ่ายทำหรือว่าขณะหรือทุกๆขณะหรือว่าทุกเวลาที่แบบว่าแฟนคลับเขามีปฏิกิริยาตอบโต้ต่อเราเวลาเขาเห็นเราอย่างเงี้ยคือมนกับพักเนี่ยชอบตรงไหนมากที่สุดรู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้างคะ ครับผมสำหรับผมน่าจะชอบตอนที่ฟีดแบ็กครับก็คือเป็นตอนสุดท้ายที่เรื่องผลตอบรับที่ทุกคนได้คอมเมนต์หรือว่าได้แชร์กันว่ารู้สึกยังไงในแต่ละสิ่งที่เราเล่นไปครับตรงนั้นจะชอบมากที่สุดแล้วก็ประทับใจมากที่สุดครับคือในช่วงเวลาการถ่ายทำนะครับเราตั้งใจทำมากอยู่แล้วแต่ว่าพอผลลัพธ์ออกมาแล้วทุกคนอินไปกับตัวละครนะครับมันจะเป็นผลตอบรับที่ดีใจที่สุดนะครับแล้วก็เป็นผลหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำให้ทุกคนอินไปกับตัวละครได้อันนั้นจะประทับใจมากที่สุดครับ ผมมองเหมือนพักครับมองเรื่องฟีดแบ็กจากการทำงานทั้งหมดจากตั้งแต่ตอนแรกไล่มาจนถึงตอนสุดท้ายผมคิดว่าส่วนสำคัญที่สุดมาจากการที่แฟนคลับออกความคิดเห็นว่าเราแสดงออกมาเป็นยังไงเขาชอบหรือไม่แล้วเขารู้สึกดีใจไหมเวลาเราเล่นแล้วเขารู้สึกแบบอินไปกับเราหรือเปล่าผมว่าฟีดแบ็กตรงเนี้ยมันโดยรวมทั้งหมดจากตั้งแต่ขั้นตอนแรกที่เราตั้งแต่ตั้งแต่ถ่ายทำจนมาถึงตอนสุดท้ายมันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนจุดหนึ่งของนักแสดงครับผมว่ามันเป็นจุดสุดท้ายที่เรามาดูผลตอบรับว่าเป็นยังไงใช่ครับ Quando un progetto finisce, come fate a lasciare andare il personaggio che state interpretando? อืมทุกครั้งที่การถ่ายทำจบสิ้นสุดลงเนี่ยมนกับพักเนี่ยทำยังไงกับการปล่อยเหมือนเราออกจากมาตัวละครนั้นแล้วเนี่ยมีวิธียังไงคือปล่อยไปว่าอ๋อละครเสร็จแล้วนะเราไม่ต้องสวมบทเล่นบทบาทนี้แล้วคือเราเป็นตัวของตัวเองแล้วนะการที่เราจะปล่อยแบบสุขภาพแบบปล่อยแล้วนะเราเสร็จงานเรื่องนี้แล้วนะเราไม่ได้สวมบทบาทนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมนกับพักมีวิธีปล่อยให้ตัวเองเหมือนเป็นอิสระอ๋อเสร็จแล้วนะฉันรู้สึกรีแลกซ์ไม่ต้องแบบว่าเครียดกับตรงนี้แล้วนะอะไรประมาณเนี้ยผมมองอย่างนี้นะครับว่าเวลาเราไปถ่ายซีรีส์หรือว่าบทบาทสักบทบาทหนึ่งตอนที่เราถ่าย เราเป็นนักแสดงในตัวของตัวเนี้ยพอเราเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็ต้องสวมบทบาทให้มันเต็มที่ที่สุด แล้วก็เป็นตัวละครที่อยู่ในบทนั้น ซึ่งไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวละครไม่ใช่ตัวเราเองที่เป็นเล่นแต่ว่าเป็นตัวในบทละครนั้นที่เล่น แต่พอเราออกมาเราใช้ชีวิตปกติของเราแล้วก็เป็นตัวของเราแล้วก็แค่แบบว่าทำชีวิตให้ปกติไม่ได้ไปแบบว่าไม่ได้ไปอยู่กับโลกในซีรีส์ก็ปล่อยให้เขาอยู่ในซีรีส์ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมมองอย่างนี้ตัวเราก็แบบก็คือแบบเหมือนเราก็ไม่ได้ไปผูกมัดกับจุดนั้นแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ อ่า ใช่ครับเหมือนพอเรามีอืม การถ่ายทำปุ๊บเราถ่ายปุ๊บเราก็ไปอยู่ในตัวนั้น แต่พอเราถ่าอือฮึ ยจบวันนั้นปุ๊บเราก็ออกมาแล้วก็เป็นตัวของเราเองปกติ ครับ อืมคือเราก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีวิธีมากมาย เพราะว่าเรารู้ว่าคือจบซีรีส์ไปนั้นบทบาทไปแล้วก็คือจบแล้วก็ไม่ได้ต้องใช้วิธีอะไรมากมายอะไรประมาณนี้ใช่ไหมที่แบบจริงว่าจะถอดๆใช่ครับคือเสริมเลยแล้วกันน่าจะเหมือนกันกับคำตอบก็จริงๆอ่ะเหมือนกันเลยค โอ รับ เคคือเรา ค่ะ อ่ะครับเราอ่ะไม่ไปถึงเมธอดเมธอด acting ขนาดนั้นคือเราอาจจะไม่ได้เหมือนเข้าไปเป็นตัวนั้นแบบว่าทุกการใช้ชีวิตจะต้องเป็นตัวนั้นเลยอะครับแต่ว่าการแสดงของเราสองคนนะครับมันจะกลายเป็นว่าเราเข้าใจตัวละครที่เราเล่นอย่างอ่า ด็อกเตอ ฮะ ร์สมายครับเราก็จะเข้าใจว่าโอเค อ่าฮะ ตัวจะเป็นยังไงต่างๆ แล้วพอเราเข้าไป อือถึง ฮึ ฉากที่เราจะเล่น เราจะเป็นตัวนั้นทันที หลังจากที่เราอือฮึ ออกมาจากฉากนะครับ มันอาจจะมีช่วงเว ช่วง ลา วูบหนึ่ง ช่วงวูบหนึ่งที่เราอาจจะรู้สึกว่าถ้ามันเป็นซีนดราม่าเราอาจจะมีอะไร อือฮึ ความ ยั รู้ ง สึก ค้างอยู่ ค้างอยู่ แต่ว่าพอเรา อ่า กลับมาแล้วหรือว่าพรุ่งนี้ต้องเริ่มใหม่ พวกนั้นนะ อื ครับ ม มัน มันจะ จะ รีเซ็ต มันจะรีเซ็ตตัวเองครับ ครับก็จะเป็นอย่างนี้ที่แบ อ่า บเรา ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ Ok. โอเค C'è อ่า una qualità personale che avete trasformato in un punto di forza sul set? อืมอ่าคำถามนี้ก็ทั้งเป็นสำหรับทั้งสองคนเหมือนกัน ก็คือมนกับพาร์คเนี่ยมีวิธีคุณสมบัติส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย คุณสมบัติส่วนตัวไหนบ้างที่บางครั้งเอานำมาใช้มาเป็นจุดแข็งจุดยึดเหนี่ยวตัวเองว่าเวลาเราไปถ่ายทำแล้วก็เล่นบทละครเรื่องบทละครเนี้ย มีอะไรบ้างไหมคะคุณสมบัติส่วนตัวความสามารถพิเศษอะไรประมาณเนี้ย มีไหม ที่ใช้ในการถ่ายทำเหรอครับ จริงๆผมใช่ โอเค ก็คือเวลาเราไป เปิดเช็คก็ได้ ค่ะใช่ค่ะ เข้าใจถูกแล้วค่ะ อืม ผมส่วนตัวผมมองว่า เอ่อ ผมอาจจะ อื เป็น ม คนที่ ไม่ได้เป็นคนคิดมากกับบทขนาดนั้น คือเหมือนแบบว่า ไม่ได้เป็นคนที่ปล่อยวางไม่ได้ฟิกเรื่องบทมาก พอเราไปเล่นเราก็ไม่ได้มีความเครียดขนาดนั้นในแบบว่าไม่ได้มีการกดดันตัวเองในการเข้าไปเล่นในฉากนั้น ครับ ยกตัวอย่างเช่นบางมีน้องหรือมีเพื่อนๆบางคนเขาอาจจะฟิกกับบทที่เขาต้องเล่นมากเกินไปจนบางทีเขาพอเขาเข้าไปเล่นหรือ อื อ อฮึ ยู่ในตัวละครนั้นกลับกลายเป็นว่ามันเล่นไม่ค่อยอิสระหรือมันก็มีความเกรง เขาเรียกว่ามีกรอบ มีกรอบ อือ ข ฮึ องมันแต่ผมอะบางที อื ก็ อฮึ ไม่ได้คิดอะไรมากขนาดนั้นเหมือนกับว่าเราก็ปล่อยตัวปล่อยใจเข้าไปเล่นไปอยู่ในบทบาทนั้น ครับ มันก็จะเล่นได้แบบ ธรร ว่าม ชาติ ฟรีดอมมีอิสระมากขึ้นครับ ครับ โอเคพักแล้วคะ ครับผมก็โอเคสำหรับผมน่าจะเป็นเอ่อ สดใส ความที่ไม่ได้กดดันนะครับ คือเหมือนกับเวลาที่เราจะเข้าไปเป็นบทละครหนึ่งครับ ยิ่งเรามีความกดดันเยอะ มันจะ มันก็จะ ยิ่งทำให้เราอ่ะ มีกรอบ เหมือนไม่กล้าที่จะหลุดนะไม่กล้าที่จะหลุดออกไปจากกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับตัวผมจะเป็นคนที่พยายามทำการบ้านเยอะๆครับคือหมายความว่า อือฮึ พยายามเข้าใจว่าตัวละครเป็นใครมาจากไหนทำอะไรซีนเนี้ยถ่ายไปเพื่ออะไรความต้องการคืออะไร ผมจะทำการบ้านเยอะพอเราไปถึงหน้าเซตนะครับ สิ่งที่มีในทักษะของผมน่าจะเป็นการที่แบบว่ารู้ความต้องการแล้วก็เล่นให้เป็นตัวเราให้เป็นตัวละครที่ตัวเราลงไปเล่นนะครับ มันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเค มันจะลึกหน่อยแต่ว่าออกมาให้มันกลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ยครับ Se loro potessero scegliere un personaggio del cinema mondiale da reinterpretare, chi sarebbe e perché? อืมถ้าสมมุติว่ามนกับพัสสามารถเลือกตัวละครจากภาพยนตร์โลกเนี้ยทั่วโลกอย่างเงี้ย โอ้ครับ มาเล่นใหม่ได้มนกับพักอยากเลือกนักแสดงคนไหนบทบาทไหนอะไรประมาณเนี้ย อยากเล่นเป็นใครบ้าง อะไรแบบนี้ใช่ไหมค ใช่ รับ ไม่บทบาทจะเลือกชายจะเลือกเล่นเป็นใครบทบาทไหนอะไรประมาณเนี้ย ดาราคนไหน ครับผม อันนี้ยากเลย เพราะว่ามันมีเยอะไงภาพยนตร์โลกก็คือหนังฮอลลีวูดมันก็เยอะเนาะมีหลายอย่าง ครับ ผมชอบนักแสดงท่านหนึ่งครับ ผมชอบทอมครูซ คือทอมครูซ หนังแอคชั่นที่เขาเล่นหลาย ๆ เรื่องอย่างเช่นเรื่องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งปีแบบว่าแบบที่เขาไม่ใช้สตันท์แมนหรืออะไรเงี้ย ผมมองว่ามันเป็นการแสดงที่โหชีวิตนักแสดงเอาชีวิตไปเสี่ยงขนาดนั้นทำให้มัน ครับ แบบเหมือนจริงขนาดถ้าเป็นตัวผมเองอะยังไม่รู้เลยจะกล้าทำขนาดนั้นไหม ทอมครูซใช่ไหม ใช่ครับ ริบาดามอน Impossible
อืม ใช่ สำหรับผมเหรอถ้าเลือกได้ผมอยากจะลองไปเป็นโจ๊กเกอร์ครับคือที่อยากลองไป Joker เป็นโจ๊กครับเพราะว่าจริงๆผมอยากลองเล่นอะไรที่มันดีแบบฟิกไซโคหน่อยอะครับแบบโรคจิตหน่อยอะไรเงี้ยคือเขาอืเล่นได้ดีมากม เขาก็สวมบทบาทได้มากๆเลยผมอยากลองดีไปเกี่ยวกับการแสดงมากๆอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเลือกโจ๊กเกอร์ครับผม Allora, in che modo la loro amicizia o dinamica personale influenza il modo in cui lavorano insieme? อืมอ่าเรื่องมิตรภาพนะคะเรื่องมิตรภาพหรือความสัมพันธ์ส่วนตัวของมนกับพากเนี่ย ครับ มีผลต่อการทำงานร่วมกันไหมเวลาไปถ่ายทำหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยผมขอตอบก่อนเลยนะค อ่ะ รับ ไป มากถึงมากที่สุดครับ อืม เพราะว่าการการที่เรายิ่งเราสนิทกัน อืม มากเท่าไหร่ หรือว่าถ้าพูดตรงๆเป็น อืม เราเป็นพาร์ทเนอร์ที่สนิทกันมากใช่ไหมครับ เวลาเราไปเล่น อื บ อ ท ฮึ หรือเข้าฉากอะไรที่เราต้องเล่นด้วยกันอะ อืม มันจะไม่ต้องแบบ พูด ไม่ เย ต้ อะ องมาพูดเยอะหรือแบบมันจะมี อื มันจะ ม มีแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นจริงๆครับ มันจะแบบว่าเล่นแป๊บเดียวก็ อืม พอเข้าคู่กันอ่ะมันจะ มัน รู้สึก ง่าย ง่าย มัน ครับ ง่ายมากๆกว่าที่ไปเข้ากับคนอื่น อันนี้ อืม ผมพูดแบบจริง เออ อ่า ๆ มีส่วน อ่า สำคัญมาก มากมากครับจริงๆเหมือนกันเลยครับคือมีส่วนสำคัญมากๆกับrelationship ๆ ใช่ๆ คือถ้า อื เรา ม ไม่สนิทกันหรือ ไม่เปิดใจ เราไม่เปิดใจ เรายังมีไอซ์แบบกำแพงวอลกันอยู่อะฮะเราไม่สามารถที่จะเล่นอะไรได้เลยครับคือมันจะมีคำถามในการแสดงครับยกตัวอย่างเช่น อือ พอ ฮึ เราเล่นไปอะครับมันจะเกิดคำว่าเฮ้ยทำไมทำแบบนี้ เราจะไม่มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่พอเรา เข้าขา เข้าขาเหมือนเข้าขาครับเหมือนแบบคู่ที่แบบโอ้โหไม่ต้องพูดอะไรเยอะเฮ้ยรู้แล้วทำไมทำแบบนี้ แล้วเรารู้เลยว่าเราจะตอบกลับไปยังไง เราจะ อ่า เข้าตรงไหนอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่ง่ายมากกับการแสดงแล้วมันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับกับการแสดงครับผม In โอเค Dr. Mine, i vostri personaggi vivono sempre una tensione costante tra cuore e อือฮึ razionalità. อืม Come avete trovato il giusto equilibrio tra emozione e controllo delle vostre interpretazioni? อืมอ่า questo 7 vero? Sì, โอเค sì. อือฮึอ่า รู้สึกยังไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้ที่ต้องแสดง เพราะว่ามันมีทั้งอะไรล่ะ ตัวละครที่มีชีวิตอยู่ภายใต้ความกดดัน ความตรึงเครียด แล้วก็เหมือนสังคมไม่ยอมรับ แล้วก็อย่างความตึงเครียดสังคมไม่ยอมรับอย่างต่อเนื่องระหว่างหัวใจและก็เหตุผลใช่ไหมอ่าแล้วก็ความสมดุลทุกอย่างและความเหมาะสมระหว่างอารมณ์และการควบคุมในการแสดงอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างนี้ได้ยังไงคะเวลาเพราะว่ามันรวมๆกันเพราะว่าในซีรีส์เรื่องนี้มันก็มีหลายๆอย่างมันเหมือนดราม่าใช่ไหมเพราะว่าบางที ครับ ก็มี อืม ก็ในซีรีส์มันก็จะแบบว่าก็มีที่คนทั้งยอมรับคนไม่ยอมรับ ครอบครัวไม่ยอมรับเพื่อนอะไรแบบคนไม่เข้าใจใช่ไหมล่ะรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ค่ะ โอ้โห โอเคผมต้องบอกอย่างนี้ว่า มันจะมีหลายซีนที่มีความแตกต่างนะครับมีทั้งความรัก ความดราม่า ความ สนุก ความสนุกมีทุกครบรสเลย แต่ว่าในการที่เราจะไปอยู่ในมูดหนึ่งหรือว่าในอารมณ์หนึ่งอะครับ มันจะเป็นในลักษณะที่เราเข้าใจถึงสตอรี่มันจริงๆ มันไม่สามารถแยกแยะได้ว่าแบบมันยากหรือมันง่ายในแต่ละซีน คือมันมีความเท่าเทียมกันหมดเลยครับ แต่มันอยู่ที่ว่าในขณะนั้นน่ะตอนที่เราถ่ายทำอะครับ เราไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่า เราไปถึงคาแรคเตอร์นั้นได้ไหม คือในช่วงที่มันมีความเศร้า มันก็โอเคเราเข้าใจสตอรี่มัน ถ้าเราเข้าใจว่าทำไมตัวเนี้ยต้องเศร้า มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต มันก็จะเศร้า แล้วก็ในวันที่โอเคมันมีความรัก มันก็จะเป็นเรื่องของความรักแล้วอะไรเงี้ย ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจในเขาเรียกว่าภาพรวมของความสัมพันธ์หรือ relationship อะ แล้วมันจริงๆมันเหมือนชีวิตจริง วันหนึ่งเนี่ยวันเนี้ยครับอย่างวันเนี้ยผมมีความสุขมากพรุ่งนี้ผมอาจจะเศร้าก็ได้ หรือว่าอีกวันหนึ่งผมอาจจะเกิดการทะเลาะกับแบบที่บ้านทำให้ชีวิตผมดาวน์ครับเราก็จะใช้ชีวิตใช้เหล่านี้ครับเหมือนมาเป็นตัวมองภาพของซีรีส์ว่าเฮ้ยโอเคมันคือ real life แหละแต่ว่ามันคือ real life ของคนที่เรากำลังเล่นอยู่ในซีรีส์แล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนเห็นนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยแหละมันเลยมีความเป็นธรรมชาติหรือว่าความเป็นเหมือนชีวิตคนคนหนึ่งจริงๆม่อนเห็นด้วยกับพักครับ แต่ว่าม่อนพูดในมุมมองของในซีรีส์ที่มันเกิดขึ้น มันมีเกี่ยวกับเรื่องที่พูดเกี่ยวกับเรื่อง
เอ่ดราม่าเกี่ยวกับความสนุกอะไรเงี้ยมันจะมี อ่า เกี่ยวกับ ฮะ เรื่องครอบครัวที่ไม่ อื เห็น ม ด้วยใช่ไหมครับ ครับ มันสะ ใช่ ท้อนถึง ใช่ ความเป็นจริงในปัจจุบันนี้ที่มันก็ยังมีคนที่เห็นด้วย แล้วก็ไม่เห็นด้วย ครับ แต่ ใช่ ว่า ใช่ สิ่งที่อยากจะบอกในซีรีส์นี้ก็คือว่าต่อให้ที่บ้านของคุณหรือครอบครัวของคุณเนี่ยยังไม่เห็นด้วย แต่ อืม ถ้าคุณทำมันแล้วทำต่อไปอะ อืม ครอบครั อื ว อ ของ ฮึ คุณก็จะเห็นมันเองว่าแบบว่า ความพยายามของคุณนะเขาก็จะพยายามเปิด เพราะว่าผมก็ต้องบอกว่า ตอนเนี้ยโลกอ่ะไม่ได้จำกัดเพศแล้วว่าต้องเป็นเพศไหน คื ครั อบ ใช่ เลิฟคือ ครับ สามารถรักกันได้ทุกเพศครับ ครับ C'è una scena in Dr. Mind che vi ha messo particolarmente alla prova emotivamente o tecnicamente? อืมในซีรีส์เรื่องด็อกเตอร์สไมล์มีฉากไหนบ้างคะที่โดยเฉพาะเหมือนเป็นการเหมือนมันเป็นบททดสอบเราหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นทางอารมณ์ทางเทคนิคหรือว่าระหว่างการถ่ายทำซีรีส์อย่างเงี้ยมีฉากไหนบ้างคะที่มันทำให้เหมือนกับว่ามันกำลังทดสอบเราหรือเปล่านะ อะไรประมาณทดสอบความสามารถของเราทางอารมณ์เราบ้างอะไรประมาณนี้มีไหม ครับก็ผมมีอยู่1 ฉากครับ ก็จะเป็น ค่ะ ฉากที่แม่ของเปอร์ตบหน้าครับ ค อื รับผมเป็น ม จริงๆอ่ะในวันถ่ายอะครับอันนี้น่าจะเป็น อื เล่า อ ค ฮึ รั้งแรก ในวันถ่าย อือ ทำ ฮึ อะครับ แม่ของเปอร์เดินมาคุยกับผมในชี อื วิต ม จริงอะนะครับ เดินมา ค่ะ คุยกับผมว่าเนี่ยขอตบจริงนะ อื ซึ่ ม งตอนนั้นนะครับทุกคนอะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริงครับ คื อ่า อาจจะแบบอ๋อหยอกแหละ แบบล้อเล่นแหละ ไม่ได้จริงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็ อ่า แบบเริ่มกลัว เพราะว่าเขาอะพูดบ่อยครับว่าเฮ้ยขอตบจริงนะขอตบจริงนะอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้ว อ่า ผมก็กินข้าวอะไรต่างๆ แล้วก็เหมือนไปคุยกับนักแสดงว่าเฮ้ยเนี่ยวันนี้น่าจะโดนตบจริงนะอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บทุกคนนะครับ ที่ผมเล่าให้ฟังเขาก็จะบอกเฮ้ยไม่จริงหรอกแหมเขาแกล้งเล่นอะไรอย่างเงี้ยค อื รับ อฮึ แต่พอเข้าฉากจริงๆอะครับ เสียงสนั่น แบบตบจริง ๆ แล้วแบบผมก็ต้อง keep going อะครับ แบบ the show must go on ก็คือต้องแสดงต่อ ครับผม อ่า แล้วก็คือแต่เทคเดียวผ่าน คือก็ อ่า รู้สึกโอเคว่าแบบโอเคเราไม่หยุดนะตรงนั้น มันก็เป็นการท้าทายครับว่าถ้าสมมติว่าผมโดนตบจริงแล้วแบบผมหยุดเลยหรือว่าแบบไม่เหมือนแสดงอะไรออกมาว่าแบบเฮ้ยโอ๊ยเจ็บหรืออะไรต่างๆอะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะ continue ถ่ายต่อได้ ก็เลยคิดว่าตรง อ่า เนี้ย ฮะ น่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายผมมากที่สุดครับ อืม ครับใน อ่า The แต่ show แค่ must go on. สิ Yeah Yeah. โอเค แล้วพักMon. มอน ค ละ รับ มอนนะ ครั คะ บ มอนไม่พูดเป็นฉากมอนพูดเป็นตัวละครก็คือตัวละครเปอร์ที่มอนเล่นเลย อ่า เพราะ ฮะ ว่ามอนต้องบอกว่าตัวละครเปอร์ตัวเนี้ยมันพลิกบทบาทมอนมาก ครับ ซึ่งมอนไม่เคยเล่น อ่าฮะ คาแรคเตอร์นี้มาก่อนซึ่งตัวละครเปอร์เนี่ยเป็นผู้ชายที่กะล่อน กะล่อน มาก อ่า ๆ โอเค เสือเลย ครับ อ่า แล้วซึ่งเราอ่ะไม่เคยเล่นเป็นหนุ่มวิศวะมาก่อน อ่า แต่ว่า อ่า มันก็ไปศึกษามาก็แบบพ่อผมก็เรียนวิศวะบังเอิญ อืม มากที่คู่ของผมเนี่ยก็เรียนวิศวะเหมือนกัน อ่า ผมก็เลยถามว่าเฮ้ย แหม ได้แบบว่าก็เลยไปติดต่อแบบว่า วิชา ไปถาม ศึกษา มา วิชา ว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ย ครับ ความยากของผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเกี่ยวเรื่องของความกระล่อนความแบบว่า talent แหละ talent talent ทำยังไงให้คนดูตัวละคร ขำ ตัวเนี้ยมันออกมาแล้วเฮ้ย น่า ทำไม รัก ตัวนี้มันดูน่ารัก เออ ทำไมมันดูแบบมันดูกระล่อนปิ้นป้อนแต่มันก็ยังดู ครับ แบบว่า มันดูเวลาเข้าสมมติว่าเปอร์ไปเข้าฉากกับหมอกัน ครับผม ทำยังไงให้มันดูตัวเนี้ยมันดูทำไมไอ้นี่มันดู เออ ปิ้นป้อนทำไมมันดูแบบ อืม อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นค อ่า วาม personaggio. ก็คือมันตรง แบบ ก็คือมันตรงกับตรงกันข้ามกับคาแรคเตอร์ของเราอะไร ใช่ ประมาณนี้แหละ ซึ่ง ค่ะ ตัวจริงมันไม่ใช่แบบนั้น ใช้ยิ่งกว่านั้น อ่า ไม่มี อ่า โอเค อ่า C'è un momento in un film o in una serie che non hanno ovviamente recitato loro, ma che considerano la performance perfetta a cui loro aspirano. อืม Mm. อ่า มีช่วงระยะเวลาไหนบ้างคะที่แบบว่าเราเห็นในภาพยนตร์ หรือในซีรีส์บางซีรีส์ที่ม่อนกับพาร์คไม่ได้แสดง แต่เราเห็นเราชอบแบบว่าประโยคนะอ่าการมองจ้องปฏิกิริยาหรือที่เราคิดว่ามันคือการแสดงที่แบบสมบูรณ์แบบเพอร์เฟกต์แล้วก็มันประทับใจเราอ่ะ มีบ้างไหม อืม ก็คือไม่ นนี้หายถึง คนอื่น อันนี้เป็น ทำเหมือนถึงคนอื่น เรื่องอื่นด้วยใช่ไหมครับหรือว่าเรื่องนี้ ใช่ไม่เรื่องนี้ค่ะ เรื่องนี้ก็ได้เรื่องไหนก็ได้ที่เราคิดว่าฉากเนี้ยประโยคนี้เราชอบนะ เรารู้สึกว่าเราประทับใจ ผมแล้วกั นะ นผมว่า
ผมว่าเรื่องเนี้ยแหละครับ เฮ้ยฉากไหน เรื่อง ครับ นี้เล พี่ ยเรื่องที่ ที่เราไม่ได้เล่นนะ เอ้ย เขาบอก ฮะ ฉากที่เราไม่ได้เล่น ฮะ ฉากที่เราไม่ได้ ที่ เล่น ที่ใช่ที่ม่อนกับพาร์คไม่ได้เล่นนะคะ เราไม่ได้แสดง อ๋อที่ม่อน ผมก่อนแล้วกันโอเคผมก่อนแล้วกันนะครับค่ะ คือถ้าเป็นผมพูดเป็นในลักษณะของภาพรวมซีรีส์ที่ผมชอบดูดีกว่า คือผมอะครับ ใช่ เป็นคนชอบดูซีรีส์เกาหลี อือ อย่าง หื นี้ อ ก่อนครับ คือผมชอบดูซีรีส์เกาหลี คืออ อหือ มันจะมีความธรรมชาติความแบบว่า การแสดงที่มันรู้สึกว่าสมบทบาทนะครับ สิ่งเหล่านั้นอ่ะผมจะชอบดูคือผมชอบ ผมไม่มีติเลยนะเวลาผมดูซีรีส์เกาหลีอะครับไม่ได้มีติว่าเฮ้ยเล่นไม่ดีเลยหรือแสดงไม่ดีเลยอะครับ คือก็เป็นการแสดงที่ผมชอบอะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นประมาณนั้น หรือว่าแบบว่าหนังฝรั่งอะไรเงี้ยฮะก็จะชอบมันจะเป็นประมาณนี้ไม่ได้แบบมีเจาะจงว่าโหต้องคนนี้อะไรเงี้ยครับ ผมเอาซีรีส์กำลังมาแรงเลยในบ้านเรา อืม ชื่อเรื่องว่าเข็มจีราครับ อื อื ม ม ใช่ครับ Quale ซีรี serie? ส์ไทย ซีรีส์ไทยเหรอคะ ใช่ครับ อืม ชอบอะไรคะ คือชอบแบบยังไง ผมว่าเป็นองค์ประกอบที่มันบ่งบอกถึงความเป็นไทยกับบ้านเราแบบว่า เพราะว่าบ้านเราก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับทางด้านวิญญาณทางด้านแบบมีความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับเราซึ่ง อื ทางบ้านเรา ม เขาดังในเรื่องนี้อยู่แล้ว อื ใช่ครับ ม แล้วคนก็มีความเชื่อทางด้านนี้อยู่แล้ว อ่า เขาบอก ประมาณนี้ ชื่อเรื่องอะไรนะคะ เข็มจีราครับ เข็มจีรา Sì, infatti ha ok. detto Kem Gira, sì, l'abbiamo vista anche noi in Italia, Sì, molto l'hai apprezzata. visto? Sì, sì, Ok, sì, sì. ok. Yes. Allora, qual è l'aspetto più scomodo o inaspettato di diventare un attore che non avevano previsto prima di iniziare la loro carriera? อืม ก่อนที่จะเริ่มเข้ามาในวงการบันเทิงเนี้ย ม่อนกับพาคิดว่าอะไรคือสิ่งที่มันยากไม่สะดวกสบายเลย หรือบางทีเราไม่คาดคิดว่าก่อนที่จะเริ่มเข้ามาทำอาชีพเนี้ย ที่ก่อนที่จะเริ่มเข้ามาเป็นนักแสดงเนี่ยมีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่า มันรู้สึกมันไม่สะดวกสบายกับเราเลยนะเหมือนมันยากจังเลยนะ อะไรประมาณนี้มีอะไรบ้างคะ สำหรับผมนะครับ การเดินทาง ถ้าสำหรับผมอาจจะเป็นการเดินทางครับที่มันเป็นอุปสรรค คือผมมาเป็นเด็กต่างจังหวัดครับ แล้วก็อาจจะต้องกลับต่างจังหวัดอะไรเงี้ย คือหรือว่าเดินทางไกลมาถ่ายอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางที่มันยากครับ ส่วนอื่นๆ ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อยๆเข้าใจมันแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่เราต้องอยู่อะครับ แต่การเดินทางมันปรับตัวยากครับ คือเราไม่สามารถย้ายบ้านได้ ใช่ คือแบบ ใช่ไหม ก็อาจจะแบบใช่ครับก็แบบอาจจะต้องแบบอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยให้การเดินทางเป็นเรื่องที่สำคัญในการ ที่ไม่ ทำ สะดวกสบายใช่ไหมมันไม่สะดวกสบาย ครับผม ริวาดา ผมใช่ไหมครับ ผมว่า ผมเป็นความเขินมากกว่าครับ เขินคือผมรู้สึกว่า ตอนที่ผมมาเนี่ย ผมไม่ได้เข้ามาทางนักแสดงมาก่อน คือผมร้องเพลงมากกว่า ผมชอบร้องเพลง แต่ว่าผมไม่ได้มีทักษะหรือแบบว่าทางด้านนักแสดงเลย แล้วก็เราก็เป็นคนขี้เขินด้วย เราก็เลยแบบว่า พูดน้อย เป็นแต่ก่อนผมเป็นคนพูดน้อยมากครับ จนได้มาเจอพักเนี่ยครับ ผมก็เลย ไม่หยุดเลย ผมรู้สึกว่าอุปสรรคเนี่ย การที่มันเขินมันก็เลยแบบว่าทำให้เป็นอุปสรรคที่มันใหญ่มาก ๆ แต่ว่าพอได้มาเรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่องการแสดงเนี่ย เราก็เริ่มรู้สึกว่า เราก็เริ่มเขินเริ่ม ลดลง เริ่มเขินลดลง แต่ว่าก็ยังมีเขิน ตอนนี้ผมก็ยังเขินนะ นี่ เขินพักด้วยแล้วนะ Qual è il consiglio più cattivo oppure sbagliato che hanno ricevuto all'inizio della loro carriera? E che consiglio dareste voi ad un giovane attore? ตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยเคยได้รับคำแนะนำจากใครไหนบ้างที่แบบรู้สึกว่าคำแนะนำนี้แย่ที่สุดเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันผิดพลาดมาก ตั้งแต่เริ่มเข้ามาในวงการนะ แล้วก็แล้วคิดว่า ณตอนเนี้ย ม่อนกับพาร์คเนี่ย จะสามารถให้คำแนะนำที่ตรงกันข้ามกับแนวที่เราเคยได้รับแบบที่มันแย่ๆที่มันพลาดเราคิดว่ามันไม่ใช่เราสามารถณวันนี้เราสามารถให้คำแนะนำนักแสดงรุ่นใหม่ แบบไหนบ้างแบบที่เราแบบว่า ครับ แบบที่มันโอเค
มันไม่เหมือนที่มันแย่ๆเหมือนที่เราเคยได้รับมาอะไรประมาณเนี้ย เอ่อถ้าเกี่ยวกับเรื่องแย่ๆหรือว่าคนที่ผมรู้จักที่แนะนำไม่มีเกี่ยวกับเรื่องแย่ครับ นี่ ส่วนมากแล้วเขาจะแนะนำในสิ่งที่ดีมากกว่า ส่วนตัวถ้าเป็นตัวผมมองในเรื่องการแนะนำผมว่าผมให้เป็นคำพูดดีกว่าว่า ถ้าแบบว่าจะทำอะไรแล้วก็ทำให้มันสุดให้มันแบบว่าสุดตัวไปเลยเหมือนแบบทำอะไรก็ทำให้มันดีไปเลยทำให้มันแบบสุดความตั้งใจของเราแล้วเราก็เดี๋ยวมาดูกันในผลลัพธ์ว่าผลที่ตามมามันจะเป็นยังไง แต่ก่อนเริ่มแรกเลยคือเราต้องตั้งใจให้มันมากๆก่อน โอเค คือผมอาจจะมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ผมยังเด็กครับ สิ่งที่แย่ที่ผมเคยโดนมา มันเป็นเหมือนคำดูถูกมากกว่าครับ คือผมเชื่อว่าคนปัจจุบันน่ะก็น่าจะมีโดนว่าบ้าง ไม่ว่าจะเป็นผมมาตัวเล็ก คือเป็นคนไม่ได้สูงมาก เป็นคนตัวเล็ก ก็จะมีคำแบบว่าประมาณว่าแบบเฮ้ยคุณไม่สามารถอยู่ในวงการหรอก คุณไม่สามารถที่จะเป็นแบบนักแสดงได้หรอกคุณตัวเท่านี้ หรือแม้กระทั่งว่าแบบเฮ้ยคุณไม่ได้เล่นหรือคุณเล่นแข็งมากเลย คุณเล่นได้ยังไงเนี่ย หรืออะไรต่างๆที่เราโดนไซโคมาในลักษณะที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าครับ คือผมเชื่อว่ามันอาจจะมีหลายๆคนนะที่แบบว่าโดนด้อยค่าหรือว่าแบบทำให้เรารู้สึกว่าโหเราไม่เหมาะกับตรงนี้ เราไม่เวิร์กกับตรงนี้ คือผมอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกว่าผมอยู่ตรงเนี้ยครับด้วยความรักคือเราแคสงานเราไม่เคยเหนื่อยเราเหมือนเราทำไปเพราะว่าเราไม่เหนื่อยแล้วเราก็ทำกับมันไปนะครับ จนผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าใครจะด้อยค่าตัวของคุณเองอะครับ คนที่จะเห็นค่าตัวของคุณมากที่สุดก็คือตัวของคุณเอง คือผมก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนมีค่าครับ แต่มีค่าในแบบที่ทุกคนมี ไม่มีใครด้อยค่าไปกว่าใครครับแล้วก็ทุกคนไม่มีใครที่แบบมีค่าไปกว่าเราเนี่ยแหละครับคือเพชรในตมนะครับเราคือคนที่มีค่ามากที่สุดคือผมอยากจะให้กำลังใจกับคนที่รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า อาจจะแบบรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ไม่มีเหมือนอย่างใครเขาไม่ดีเหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้มองให้เจอว่าจริงๆคุณมีดีในตัวเองใช่ครับ แต่เพียงแค่คุณจะเอาสิ่งนั้นอะออกมาได้ยังไง คุณจะชายออกมาได้ยังไงไปให้สุดทำให้สุดแล้วเชื่อมั่นในตัวเองผมยังให้กำลังใจแล้วก็เชื่อว่าถ้าคุณตั้งใจทำแล้วเอามันออกมา แล้วคุณนะครับคือสิ่งที่มีค่าที่สุด Scusami se ti interrompo, Ducca, facciamo l'ultima domanda. Che se c'è un luogo a Bangkok o in Thailandia che considerano il loro rifugio personale e li aiuta a ricaricare le energie e rimanere con i piedi per terra. Poi dopodiché li salutiamo. โอเคมีสถานที่ที่ไหนบ้างในกรุงเทพหรือในเมืองไทยเลยนะ ที่ม่อนกับพาร์คคิดว่ามันเป็นสถานที่ที่หลบภัยส่วนตัวของม่อนและพาร์คเนี่ย และก็ช่วยทำให้ม่อนกับพาร์ครู้สึกว่าเหมือนได้เติมพลังนะ เหมือนเรารีแลกซ์ได้เติมพลังเหมือน เราแบบนั่นแหละเหมือนเติมพลังแล้วก็เรารู้สึกสบายใจสถานที่ใดที่หนึ่งในเมืองไทยนะ แล้วก็ทำให้แล้วมันสามารถทำให้ม่อนกับพาร์คเนี่ยยืนหยัดได้อยู่กับบนโลกนี้ได้โดยที่มีสมาธิแล้วก็เป็นตัวของตัวเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะมีไหมที่ไทยค่ะผมตอบเป็น2แบบแล้วสองอย่างแล้วกันได้ไหมครับครับผมได้ดิสิ่งหนึ่งคือบ้านเพราะว่าแล้วก็ครอบครัวนี่คือสิ่งที่มีความสุขที่สุดสำหรับเราแล้วส่วนอีกสิ่งคือที่วัดเพราะว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราทำให้เรามีความเชื่อตรงนี้มันก็สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ใช่ครับสถานที่ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่บูสต์พลังก็น่าจะเป็นบ้านครับคือมีครอบครัวที่คอยให้กำลังใจคือวันที่เราเหนื่อยครับคนที่เข้าใจเรามากที่สุดหรือคนที่อยู่เคียงข้างเราครับก็คือพ่อกับแม่ครับเป็นสิ่งที่ผมว่าอบอุ่นที่สุดแล้วครับไม่เทียบที่ไหนไม่ได้ครับ Allora, Tucco, noi salutiamo, grazie a Mon e Pac. Possiamo fare una foto? Chiedi ใช่ค่ะก็แอคชั่นเลยค่ะเดี๋ยวเขาถ่ายรูปถ่ายทางซูมแล้ว 1, 2, 3 foto. Thank you very much. Grazie. Anche noi vi amiamo. Fan italiani amano. Grazie ancora. Bye bye. I hope that you see you soon. Bye. Thank you very much. Bye.